วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำมาเบิลคัพเค้กค่ะสูตรคัพเค้กง่ายๆแต่งลวดลายให้สวยงามน่ารับประทานสูตรนี้จะทำทานเองหรือว่าทำเป็นอาชีพเสริมก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมดูได้ในรายละเอียดใต้คลิปนะคะเริ่มจากการเปิดเตาวอร์มไฟค่ะจะอบด้วยอุณหภูมิ170องศาก็จะเปิดเตาวอร์มไฟไว้ที่180องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะเสร็จแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็ให้เราใส่น้ำตาลทรายตามด้วยเกลือและนมสดลงไปในโถค่ะจากนั้นตอกไข่ทีละ1ฟองแล้วใส่ลงไปในโถค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองค่ะจากนั้นป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อค่ะจะใช้หัวตีแบบตะกร้อนะคะแล้วก็เปิดเครื่องตีค่ะจะค่อยๆเปิดไล่จากระดับต่ำไปจนถึงความเร็วสูงค่ะเมื่อเปิดระดับความเร็วไปจนถึงสูงสุดแล้วเราก็จะตีต่อไปประมาณ 6-7 นาทีแล้วแต่เครื่องที่ใช้ด้วยนะคะวันนี้แจ็คใช้เวลาไปประมาณ6นาทีครึ่งค่ะตีจนครบเวลาแล้วส่วนผสมก็จะได้ประมาณนี้ค่ะส่วนผสมจะมีความข้นมีสีอ่อนลงหรือสีครีมค่ะต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะใส่แป้งเค้กและผงฟูลงไปบนที่ร่อนจากนั้นร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมค่ะเมื่อร่อนแป้งเสร็จแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนๆให้แป้งและส่วนผสมเข้ากันก่อนที่เราจะเปิดเครื่องตีค่ะเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายค่ะจากนั้นให้เราเปิดความเร็วระดับต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเวลา1นาทีค่ะพอครบ1นาทีให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ใช้ไม้พายปาดโถค่ะปาดรอบๆและก้นโถนะคะเนื่องจากอาจจะยังมีแป้งติดอยู่ที่ก้นหรือรอบๆโถค่ะเสร็จแล้วเราจะตีต่อด้วยความเร็วระดับปานกลางอีก2นาทีค่ะเมื่อครบ2นาทีแล้วก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะหลังจากที่เราใส่แป้งลงไปส่วนผสมจะยุบลงเล็กน้อยประมาณนี้ค่ะไม่ต้องตกใจจากนั้นให้ตักส่วนผสมส่วนหนึ่งไปผสมกับน้ำมันรำข้าวค่ะหากไม่มีน้ำมันรำข้าวก็สามารถใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าได้ค่ะแต่ไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันปาล์มนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วก็นำไปเทกลับไปในโถเดิมค่ะจากนั้นใส่กลิ่นวานิลลาลงไปค่ะแล้วก็ใช้ไม้พายคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อแน่ใจว่าคนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปจะตักส่วนผสมส่วนหนึ่งประมาณ1/3ค่ะเทใส่ถ้วยเพื่อที่จะผสมกับผงโกโก้ค่ะใส่ผงโกโก้ลงไปประมาณ10กรัมแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วก็นำไปเทใส่ถุงบีบค่ะเพื่อรอตกแต่งค่ะแจ็คจะใส่เป็น2ถุงนะคะถุงหนึ่งตัดปลายถุงกว้างสำหรับหยอดตรงกลางและอีกถุงหนึ่งตัดปลายถุงเพียงเล็กน้อยเพื่อตกแต่งลวดลายค่ะส่วนผสมรสวานิลลาที่เหลือจะใส่ถ้วยแบบแจ็คหรือว่าจะนำไปใส่ถุงบีบก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะหยอดวานิลลาลงไปในถ้วยค่ะเพียงเล็กน้อยนะคะประมาณ1/3จะใช้เป็นถ้วยเบอร์3217ค่ะจากนั้นหยอดรสช็อกโกแลตลงไปตรงกลางค่ะทำตามคลิปเลยนะคะหยอดช็อกโกแลตเสร็จแล้วด้านบนเราจะหยอดด้วยรสวานิลลาอีกครั้งหนึ่งค่ะใส่ในปริมาณ3/4ของถ้วยนะคะอย่าให้สูงเกินถ้าสูงเกินเวลาอบน่าจะแตกค่ะจากนั้นก็แต่งลวดลายได้เลยค่ะวิธีการแต่งลวดลายดูตามคลิปเลยนะคะแจ็คทำให้ดูทั้งหมด5ลายค่ะ
แต่งลวดลายเสร็จแล้วเรานำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170องศาค่ะใช้ไฟบนล่างแจ็ควางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170องศา15นาทีจากนั้นแจ็คจะปรับไฟลงมาที่150องศาอบต่ออีก5นาทีค่ะเมื่อเค้กสุกแล้วนำออกจากเตาเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งค่ะเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นนำออกจากพิมพ์แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะพอเย็นแล้วเรามาดูเนื้อเค้กกันนะคะเนื้อเค้กมีความนุ่มหอมนะคะหน้าไม่ยุบค่ะก้นไม่หดหน้าไม่แตกนะคะเนื้อเค้กด้านในสวยงามแบบนี้เลยค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะส่วนรสชาติก็ไม่หวานมากค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ